สวัสดีค่ะจากวลัยมังพยอมค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะเป็นทั้งสมุนไพรและเป็นทั้งอาหารของเรานะคะชื่อว่าต้นมะเข็ดนะคะเพื่อนๆคนไหนจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็บอกกล่าววลัยมังพยอมด้วยนะคะนี่มีหนอนจูเมโจไดเยอะเลยนะคะนี่ค่ะหนอนชาเขียวนะคะเริ่มมารังควานใบของมะเข็ดแล้วนะคะเยอะเลยค่ะนี่เป็นอาหารของทางอีสานเหนือนะคะวันนี้พอดีเลยไปเยี่ยมคุณยายข้างบ้านนะคะคุณยายก็เลยบอกว่าให้เอาต้นมะเข็ดนี้มาปลูกเพราะว่ามีเยอะเอาไว้แกงเลียงเอาไว้ต้มเอาไว้ลวกจิ้มได้นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าบ้านไร่วังพยอมเพาะชำแล้วก็เอาไปปลูกนะคะถ้าโตแล้วจนเขามีดอกบ้านไร่วังพยอมก็จะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ไปดูวิธีการเพาะชำลงถุงก่อนนะคะมะเข็ดเป็นทั้งอาหารและก็สมุนไพรในตัวเองนะคะเดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะปักชำไว้ก่อนนะคะพอดีเลยคุณยายข้างบ้านให้มาหลายต้นนะคะวันนี้บ้านไร่วังพยอมพอดีเลยไปหาคุณยายข้างบ้านไปเยี่ยมท่านนะคะเพราะว่าท่านเพิ่งออกมาแต่โรงพยาบาลนะคะคือท่านเป็นเส้นโลหิตฝอยแตกในสมองนะคะแต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะคะต้องมีการใช้กายภาพบำบัดนะคะพอดีบ้านไร่วังพยอมก็การเอาดินใส่ถุงพ่อชำอย่างแรกเลยนะคะที่ควรทำคือการพับปากถุงเล็กน้อยนะคะเพื่อกะปากถุงของเขาจะได้มีความแข็งขึ้นมาเวลาเรารดน้ำปากถุงเขาจะได้ไม่พับลงแบบนี้นะคะถ้าเราพับปากถุงให้แน่นนะคะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะหลายคนมักจะมีปัญหาถามบ้านไร่วังพยอมว่าเวลารดน้ำปากถุงชอบพับทำให้รดน้ำต้นไม้และต้นไม้ก็ยังเหี่ยวเพราะว่าน้ำเข้าไม่ถึงนะคะก็บ้านไร่วังพยอมได้บอกกล่าวไปนะคะว่าให้ใช้การแบบนี้นะคะเราก็จะปักช้ำแบบนี้นะคะกดให้แน่นนะคะช้ำต้นไม้ทุกชนิดเมื่อเราเอาลงถุงต้องกดให้แน่นนะคะเพื่อไม่ให้อากาศเขาเข้าไปในระหว่างดินกับโคนของต้นไม้ที่เราจะเพาะชำนะคะถ้าไม่เช่นนั้นอากาศที่โปร่งในตอนเพาะชำจะทำให้ต้นไม้ของเราสามารถไม่รอดนะคะก็เป็นอันว่าเสร็จลงแล้วนะคะกับการปักชำของต้นมะเข็ดนะคะเป็นอาหารพื้นบ้านทางอีสานเหนือนะคะนี่ค่ะมะเข็ดสำหรับการทำอาหารก็มีหลายประเภทนะคะแกงเลียงได้แกงส้มได้เอามาต้มจืดได้นะคะเอามาผัดน้ำมันหอยได้นะคะทำได้หลายอย่างหลายประเภทนะคะเอาไว้เขาเจริญเติบโตดีแล้วได้ปลูกลงแปลงแล้วนะคะ
แล้วบ้านไร่วงพยอมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้ดูกันต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าวันนี้เพิ่งได้มานะคะเลยต้องปักชำไว้ก่อนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วงพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ